สวัสดีค่ะวันนี้ทางร้านจะมารีวิวเสื้อนะคะเป็นเสื้อยืดแขนสั้นค่ะ MotoGP VR46 นะคะ JT 504ค่ะเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้านาโนไมโครไฟเบอร์นะคะเนื้อผ้ามีประสิทธิภาพในการซับเหงื่อได้ดีค่ะระบายอากาศได้ดีนะคะผ้าค่อนข้างที่จะแห้งไวนะคะเนื้อผ้าจะมีลักษณะมันเงาค่ะไม่ทำให้เกิดขนนะคะเวลาที่ใช้ไปนานๆนะคะหรือว่าซักเครื่องสีสันสดใสนะคะลายคมชัดค่ะสีไม่ดรอปนะคะค่อนข้างจะใส่สบายค่ะให้ดูสีนะคะตรงนี้ก็จะเป็นลายสกรีนนะคะตัวสวยงามนะคะสีสันสดใสค่ะสีไม่ดรอปนะคะตัวแขนเสื้อนะคะเป็นลายกราฟิกสวยงามนะคะด้านหลังสีสันสดใสสวยงามค่ะก็จะเป็นโลโก้สีสันสวยงามนะคะรอบอกมีตั้งแต่34นิ้วนะคะใหญ่สุดถึง42นิ้วนะคะหากสนใจสินค้านะคะก็สามารถติดต่อกับลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ